คิดถึงพี่มาก พี่ก็คิดถึงหนูมาก แล้วพี่สดใสไหม เมื่อวานค่อนข้างง่วง เพราะว่าตื่นไปทำงานตั้งแต่เช้า แล้วก็กว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็นอนประมาณเกือบตีหนึ่งเนี่ย แล้วก็ตื่นมา อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ยังรู้สึกเพลียๆอยู่ recovery ก็เลยเป็นสีเหลือง แล้วก็ตื่นก่อนเวลาที่ต้องการจะตื่นด้วยเพราะว่ามันตื่นเช้าบ่อยอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆอาจจะต้องนอนเร็วกว่านั้น แต่ว่าเหมือนแบบติดเล่นโทรศัพท์ยอมรับตรงๆ แต่ว่าจริงๆก็แบบต้องนอนเลยอะไรเงี้ย ก็ไงดีอะจริงๆอาจจะต้องนอนสักแบบสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนไม่เกินเนี่ย ตื่นมาจะแบบเฟรชมาก ตาแดงเหรอ ฮะ อาจจะฟิลเตอร์หรือเปล่า พี่พูดเบาๆ หนูแอบหัวหน้าดูอยู่ หนูใส่หูฟังสิ เป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงนะ อัปเดตชีวิตช่วงนี้ก่อน ชีวิตช่วงนี้ก็เป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะที่สุด หยุดเยอะมากอะแบบสมมติว่าถ้าทำงานไม่ถึง ไม่เยอะอะหยุดเยอะ แต่ก็เป็นหยุดที่แฮปปี้เพราะว่าได้ออกกำลังกายได้แบบได้พักผ่อนอะไรเงี้ย พักผ่อนก็ดีนะพี่ใช่ แล้วก็มีแบบเดือนหน้าก็ไม่แน่นมาก แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะแบบมีซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต่างๆ ตารางมันยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกัน มีซ้อมแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีช่วงที่เป็นเดือนที่แบบค่อนข้างเดือดอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าช่วงนี้ได้พักก็แฮปปี้แต่ก็เป็นคนแบบบ้าคลั่งการออกกำลังกายตอนนี้หมายถึงว่าไม่คือเดี๋ยวหลายๆคนเป็นห่วงอีก คือวันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดี เพราะว่าคือถ้าสมมติทุกคนย้อนกลับไปดัชบอสซัมปีที่แล้วแล้วกัน จะเห็นว่าน้ำตาลผอมลงใช่ไหมแต่ว่าน้ำตาลไม่มีมวลกล้ามเนื้อเลยอันนี้คืออะไรอ่ะคือพี่ใหม่เหรอใช่เหรอไม่กล้ากดอะแม่อันนี้แม่ตัวจริงหรือเปล่ากลัวแบบเอาใครขึ้นมาไม่รู้อะถ้าแม่ตัวจริงแม่กดมาอีกทีนะอุ๊ย นี่ไง สวัสดีค่ะ นี่ไงน้ำตาลขา หนูเขินนะเนี่ย พี่รักหนูอย่าไม่ต้องเขิน พี่อยากจะมาแก้ขา จันเต๋อสวัสดีครับ เพิ่งเจอกันปะ เพิ่งเจอกัน จันเต๋อมาเล่าให้ฟังว่าตาลบอกว่าบ้านพี่อ่ะชอบแกล้งเพื่อนหนู 100%80โอเคได้ หนู90แล้วกัน หนูแกล้งด้วย หนูแกล้งไปเลยลูก แป๊บนึงแล้วทำไมแม่ตื่นมาแม่สวยขนาดนี้อ่ะ ฟิลเตอร์ สวยตัวจริงก็สวย ชอบแก่แล้วปล่อยมันไป อยากจะบอกว่าฉันชอบแกล้งแต่จริงๆฉันรักมันนะ ดูโหเขารู้จะตาย แม่ซื้อของขวัญแม่เปย์แบบสนั่นเหมือนกันของขวัญมันเกิดป๊อปของขวัญมันเกิดพี่เจมส์ อ่ะป๊อปมี สายเปย์ เรื่องอันนั้น
ยายเต๋อเขามีลูกเขาคนเดียว อ้าวไหนบอกว่ามีหมา7 ตัว แต่เป็นหมาพี่แต่ตัวนี้เหมือนแบบ เป็นตัวที่ซื้อให้เขา อ๋อโรแมนติก โอ้โหแต่สภาพหมาคือมันไม่โรแมนติกเลยลูกมันขู่ฟัดขู่แบบ ใช่ถูก แล้ววันนี้ทำอะไรคะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ออกกำลังกายต่าง อเกน ๆ again ไม่ได้เลยทำเดี๋ยวแบบไปตีพิกเกอร์บอล พี่ไม่ออกกำลังกายมาแบบ ตั้งแต่โควิด คือพี่ดูหุ่นพี่ดีพี่ถ้าพี่ออกพี่ไม่เหลือแล้วนะ พี่ว่าพี่อะตอนพี่อยากยกเวทพี่อยากเล่นแค่บอดี้เวทตอนเนี้ยหมายถึงว่าพี่ว่ากล้ามเนื้อมันไม่มี แต่พี่ต้องกินก่อน ใช่ไหมจันเต๋อ ใช่ โห เจอจานวันเดียวขโมยวิชาจานไปเยอะ จานตลกอะ่ะ จริงเหรอคะ แล้วจานโรแมนติกนะจานรักแฟนไม่ไหวแล้ว แต่อยู่กับเมียเงียบเลยนะ ภรรยา อยู่กับเมียเงียบเลยนะ แต่ต้องชื่นชมเขาบอกเขาว่าแบบเคยถามเขาอะไรเงี้ย วิธีการเขาเป็นคน positive thinking เขาเป็นคนแบบตามใจแล้วก็เลยแบบอ๋อเข้าใจแล้วทำไมไม่ทะเลาะกันเพราะเขาตามใจเขาใจเย็น หูตึง ลุงเต๋อบ างทีถ้าเราได้แฟนหูตึงอ่ะ เขาจะไม่เถียงเรานะลูกเพราะเขาอะไร เขาไม่ได้ยิน ฮะคุยอะไรกันอะ จันเต๋อตลกนะ น้ำตาลว่างด้วยเหรอเนี่ย นั่นสิ งานเยอะมากลูก ไม่จริง ไม่จริงคุณแม่ เนี่ยมีช่วงว่างแล้วดีใจอยู่ เนี่ยพี่ว่างเดี๋ยวพี่ไปดูหนังวันนี้หนังน่าดูหลายเรื่องมากตอนเนี้ย เรื่องอะไรคะแนะนำหนูได้ไหม เดอะดราม่าน่าดู ดราม่า เดี๋ยวดราม่าน่าดูจริง 24 แล้วก็อยากดูไมเคิลแจ็คสันพี่เป็นแฟนไมเคิลแจ็คสัน น่าดูมากแต่ละเรื่องเนาะ ใช่นะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูยูโฟเรีย หนูไปตามดูบ้างดีกว่า ตามดูเลย ส่วนน้องฟิล์มน้องฟิล์มเป็นเดือ น้องฟิล์มทำงานวันนี้ น้องฟิล์มไม่ค่อยออกจากบ้านเมื่อวานจันเต๋อเจอน้องฟิล์มเข้าไป ฟิล์มไม่ออกจากบ้านเหรอ ใช่ ไม่ค่อยออกจากบ้าน อินโทรเวิร์ดเหรอ อินโทรเวิร์ดแต่ว่าชวนไปกินข้าวเองก็ไป เพราะว่ากายวิภาคอยู่ ใช่ เรื่องการวิพากษ์คืออะไร เพราะว่าลูกเก่ง เขาเรียนเขาจบมาสายนั้นแบบวาดรูปแบบอนาโตมีอะไรเงี้ย You got a nerd You got a nerd one โหบ้านธรรมชาติแบบป้าอิจฉา อันเนิร์ดทูนะ actually อยู่เนิร์ดพี่เต๋อเนิร์ด พี่เต๋อแกล้งหนูหรือเปล่า พี่เต๋อไม่แกล้งหนูหรอกแกล้งหนูไม่ไหวแกล้งหนูไม่ได้หรอกหนูไม่ยอม พี่เต๋อ เห็น น่า พอแล้ รั ว ก ฮะจ๊ะ พี่เต๋อน่ารักหนูนั่งดูรีแอคเขาแบบเขาเป็นคนหน้าแบบตลกหน้าตายอะไรเงี้ย เธอว่าแฟนชนะตลกเหรอ คาแรคเตอร์เสน่ห์ แฟนฉันเป็นพระเอกนะเธอว่าแฟนชนะตลก เขาเป็นเสน่ห์ บางครั้งพี่ไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำอยู่พวกหุ่นล้อฮากันงงมาก ฮาในเมื่อวานหัวเราะขำค้างเลยอะ แล้วจะถามอะไรวะลืม อ๋อจะถามว่าเห็นคอลัมน์ไอ้นี่ยังคอลัมน์น้องเจมส์อ่ะ เห็นแล้วเห็นไหมล่ะ พี่ใหม่เติ้งเขาเป็นช่างตัวท็อปอยู่แล้ว พี่เห็นของเราเลยโอ้ดูเลยแม่งอย่างน้อยก็มีผลิตภัณฑ์กุชชี่ก็โอเคอย่างน้อยก็ขายกุชชี่ให้แม่ก็โอเค เขาไม่รีบไปแต่งหน้าซับหน้าเลยนะ เพราะว่าเขาต้องขึ้นคอลัมน์ จริงเหรอวันนั้นนะวันที่ไปถ่ายอะนะแต่มัน เหมือนป๊อปก็ได้ถ่ายเหมือนกันมั้ง เอาหรอกอุ้ยดีโอเคแม่ไม่ควรหนูแล้วนะคะคนสวย คุณแม่ดีใจนะคะ พี่เต๋อสวัสดีค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะ ข้างหลังมาแฮงเอาท์กัน ได้ค่ะไปเจอ เก กัน อรู เกิร์รู เกิร์ลรู กดเหล็กหรือกดหลัก กดลาก ทำไมใครพูดผิด จอยพูดผิด ตลกมากเมื่อวาน คนละ ไม่เดี๋ยวเจอกันไม่เดี๋ยวนัดกันนะคะ น้องนัดกันบายบายจ้า ค่ะ เดี๋ยวพี่กดออกให้ครับ ขอบคุณครับ ตกใจแล้วทุกคน ผมได้ขึ้นไลฟ์กับพี่ใหม่กับพี่เต๋อ
ฟินดิตกใจอ่ะ ไปไม่เป็นเลยผม โอเคเรากลับมาที่ไหนนะ อัปเดตชีวิตช่วงนี้ โอเค ก็ก็เดี๋ยวก็จะมีช่วงหนักช่วงเบาเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบดีใจมากที่ได้พักแล้วก็ได้ออกกำลังกายบอกว่าออกกำลังกายอย่างว่าคลั่งใช่ไหมเดี๋ยวแฟนๆหลายคนเป็นห่วงอีกเล่าย้อนกลับไปตอนนั้นละกันที่ไปแฟนมีตล่าสุดที่มีอาการอาเจียน ก็คือน้ำตาลอะโอเคหนึ่งอะอาจจะเป็นเพราะว่าเดินทางสองคือแบบออกกำลังกาย แต่ว่าแต่ละครั้งที่น้ำตาลไปอะน้ำตาลออกกำลังกายก็บ่อยนะ แต่ว่าครั้งนั้นอะเป็นประจำเดือนก็เลยอาจจะร่างกายไม่พร้อมอะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็เลยวีคแล้วก็ทำให้ทุกคนเป็นห่วง แล้วก็อัปเดตแต่น้ำตาลยังไม่ได้ไปหาหมอ แต่ว่าใช่ทุกคนก็จะแบบแล้วทำไมวันนี้อยู่ว่างแล้วอยู่ไม่ไป คือวันนี้มันอยากแบบตื่นสายมันอยากแบบ no plan อะแพลนเดียวที่จะไปก็คือไปเล่นพิกเกิลบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะไปสัญญาว่าจะไปแต่คืนหลังจากนั้นกลับมามันไม่ได้เป็นอะไรนึกออกปะพอแบบประจำเดือนหายอะไรเงี้ยปกติ แล้วก็ที่มันทำให้หนักมากขึ้นด้วยคืออากาศมันร้อนมากคือทุกคนเห็นเขาเรียกอะไรช่วงภาวะอันนี้ใช่ไหมเอลนินโยที่มันร้อนมากกว่าปกติอ่ะก็น้ำตาลก็พยายามดื่มน้ำให้เยอะมากขึ้นแบบเขาเรียกอะไรความดันในเลือดจะได้แบบไม่เป็นอย่างเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแล้วว่าทุกคนเป็นห่วงอะไรเงี้ยแล้วก็อากาศร้อนใช่ไหมแล้วก็ดวงตาที่แบบแต่ว่าก็อันเนี้ยฟีดแบ็กจากเวลาไปเจอทุกคนอะน้ำตาลก็ไม่ค่อยเจอแล้วคือเวลาทำงานอะเราก็ต้องเจอแสงไฟแสงแฟลชที่เยอะมากๆแต่มันไม่ใช่ว่าแบบจะพูดไงดีเอาเป็นว่าอันไหนที่มันจำเป็นจะต้องใช้อะน้ำตาลก็ทำงานอะไรเงี้ยเนี่ยปะเวลาสายตาเจออะไรมาล้าๆมากโดยเฉพาะแสงไฟที่มันยิงเข้ามาคือม่านตาน้ำตาลอะมันก็ยังไม่เท่ากันหรอกน้ำตาลลองเช็คดูแหละแบบมันใกล้กันนะแต่มันไม่เท่ากันเพราะว่าเคยได้รับอุบัติเหตุที่ตาใช่ไหมก็คือไปตีแบตแล้วโดนตีแบตสายตาแล้วเป็นไฮฟิมาคือเลือดข้างในตาดำก็คือเลือดอะมันแตกในเนี้ยในตาสีดำอะคือเวลาที่เราเห็นอะมันคือเลนส์สีดำข้างในใช่ไหมมันแตกตรงนั้นแล้วพอเลือดมันกระจายออกอะมันก็ทำให้น้ำตาลมองไม่เห็นเป็น1 วันเป็นสีขาวคือภาพเหมือนแบบมันทุกคนไปมองไม่ต้องไปมองหรอกแค่จินตนาการว่าเอากระดาษสีขาวมาก็ได้แบบเห็นเป็นสีขาวอะคือสมมติว่าเราหลับตาเราก็จะไม่เห็นอะไรใช่ไหมมันก็จะมืดแต่ถ้าสมมติเราลืมตาภาพมันเห็นมีแสงสว่างแต่มันไม่เห็นว่ามันคืออะไรเพราะมันเป็นสีขาวอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตาซ้ายแล้วก็ม่านตามันก็ได้รับบาดแผลมันก็เหมือนมีสกาอยู่อะมีแผลเป็นอะมันก็ไม่เท่ากันตอนนั้นใช้เวลาลำบากมากเพราะว่าต้องใส่แว่นดำตลอดเวลาไม่สามารถรับแสงได้แบบโดยตรงแสงสีมันไม่เท่ากันมันก็จะมึนหัวตลอดเลยอะนะตอนนั้น3 เดือนแรกที่เป็นแล้วกันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพอแบบทำงานตรงนี้มันก็ต้องใช้ดวงตาเยอะใช่ไหมใช้เจอกับแสงไฟอะไรเงี้ยเวลาที่เจอแฟนๆอะนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่สะดวกเวลาที่จะต้องถ่ายแฟลชแต่ว่าจริงๆมันถ่ายไม่ได้นะแบบหมายถึงว่าถ่ายรูปจากกล้องตัวใหญ่จากโทรศัพท์มือถืออันนี้ได้ปกติแต่ว่าเหมือนเขาไม่ให้ถ่ายมั้งเหมือนเขาแบบจริงๆมันมีอันนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ยเพราะว่าอย่างบางคนมาเจอเราใช่ไหมแบบมาเจอได้แบบร่วมกิจกรรมแล้วได้รูปโพลารอยด์อะไรเงี้ยแบบมันก็เหมือนกฎอะเป็นแบบต้องให้เกียรติแฟนๆที่มาร่วมกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เหมือนอัปเดตช่วงเรื่องสุขภาพให้ฟังส่วนร่างกายถ้าถามว่าทำไมคุณต้องออกกำลังกายเยอะด้วยก็เพราะว่า
ย้อนกลับไปช่วง Blush Blossom ปีที่แล้วใช่ไหมมันก็จะมีช่วงวันเกิดอะที่ทุกคนแบบเหมือนบางคนบอกว่าน้ำตาลผอมไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับน้ำตาลตอนนั้นน้ำตาลก็ชอบนะรู้สึกว่าตัวเล็กดีอะไรเงี้ยตัวเล็กกว่าปกติ ซึ่งน้ำตาลก็ออกกำลังกายอย่างผิดแล้วกัน ไม่มีความรู้ในแบบของน้ำตาลวิธีการออกกำลังกายวิธีการลดน้ำหนักของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะหาวิธีที่ใช่สำหรับตัวเองแล้วกันหาวิธีที่ชอบแล้วกัน แต่น้ำตาลจะมาแชร์ของน้ำตาลว่าทำไมน้ำตาลถึงมองว่ามันผิด เพราะว่าตอนนั้นน่ะน้ำตาลเลือกที่จะวิ่งกลับบ้านมาก็วิ่งแต่จริงๆวิ่งมานานตั้งแต่แบบยังไม่ปิดกล้องพลูโตอ่ะก็คือเสร็จ5 ทุ่มเหนื่อยอ่ะตื่นตี 5ตื่น6 โมงอ่ะกลับมายังวิ่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วกินตอนนั้นก็กินแบบงดแป้งด้วยมั้งส่วนใหญ่อ่ะแล้วก็แบบกินโปรตีนเป็นหลักแต่ก็ไม่ได้กินโปรตีนถึงไม่รู้ด้วยว่าต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็วิ่งกินแป้งน้อยกินผักเยอะกินโปรตีนแทนอะไรเงี้ยแต่พอชั่นหนึ่งก็ไม่ได้เยอะนี่เตรียมข้าวมายังไม่ได้กินเลยมีอกไก่อยู่ข้างล่างก็อะไรนะอ่ะทำไมถึงลดผิดหลังจากนั้นก็น้ำหนักก็ค่อยๆลงทุกวันคือเราต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักที่ดีอะเวลาออกกำลังกายอะจะต้องลงประมาณแบบอาทิตย์ละเดือนละเดี๋ยวบอกผิดอีกอาทิตย์หรือเดือนอาทิตย์ละ 0.5 มั้งอะแต่ว่าไม่ลงก็ไม่เป็นไรถ้าสมมติคุณเล่นเวทแล้วถามว่าทำไมยกขนาดนั้นแล้วน้ำหนักไม่ลงอ่ะก็พอน้ำตาลลดแบบนั้นใช่ไหมสิ่งที่ตามมาเคยบอกไปแล้วว่าผมร่วงเยอะมากเพราะน้ำหนักลงเร็วลงทุกวันละแบบ2 ขีดเขาเรียกเป็นขีดหรือเป็นกรัมนะขีด1 โล 1 ขีด 1 กรัมนั่นแหละลงไม่ได้เป็นเป็นกิโลแต่ลงเป็นแบบ0 จุดอะแล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกติเลยทุกคนแบบอยู่ก็มาแล้วหายแล้วก็มาใน1 เดือนอะคือแบบงุนหงิดมากอะพอได้มามีเทรนเนอร์จ้างเทรนเนอร์คุยกับเทรนเนอร์อยากได้หุ่นแบบนี้นะคะช่วงแรกที่ออกใช่ไหมออกแต่หลังจาก31 ธันวา1 มกราเราเริ่มออกเลยเริ่มออกตึงออกตอนแรกออกเองวิ่งอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบศึกษาข้อมูลดูว่าแบบน้ำหนักตัวเท่านี้จะต้องได้รับสารอาหารโปรตีนวันละกี่กรัมคาร์บวันละกี่กรัมกินได้มากสุดกี่แคลไขมันกี่กรัมตะลึงช่วงแรกๆไปได้ดีไม่มีงานเลยเขาเรียกอะไรหยุดออกกำลังกายทุกวันมีวันพัก2 วัน upper lower พัก upper lower วนอย่างนี้คาร์ดิโอหุ่นดีจังกินถึงด้วยออกกินถึงเพื่อให้มีแรงออกถึงใช่ไหมเสร็จแล้วก็ต้องไปทำงาน ทีนี้น้ำหนักตัวเริ่มบวมแล้วเพราะว่ากินถึงแต่ออกไม่ถึงทำไงทีนี้กลับมาเจอเทรนเนอร์อยากได้หุ่นแบบนี้ค่ะเป็นกล้ามเนื้อสวยเลยก็จะมีช่วงที่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าน้ำตาลเริ่มที่มีคนมาว่าแบบลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้ยูอ้วนแบบนึกออกปะไม่ได้ฟังเขาเลยแต่ตอนนั้นอะรู้สึกว่าไปถ่ายแบบแล้วโพสแล้วมันเหมือนแบบแขนมันเป็นกล้ามแล้วแบบเวลาเรายกหนักๆอะน้ำตาลเป็นคนที่เส้นเลือดตัวเนี้ยชัดมือแบบเป็นคนมือแบบคล้ายๆผู้ชายนิดนึงอะแบบเส้นเลือดตรงมือชัดใช่ไหมเวลายกอะมันยิ่งเป็นเส้นเลือดอะแล้วแบบก็รู้สึกแบบวิดีโอคอลหาเทรนเนอร์เดี๋ยวนั้นเลยว่าแบบเนี่ยหัวไหล่อะมันเป็นอย่างนี้นะคือด้วยถ้าสมมติว่าคนออกกำลังกายเขาจะมองว่าก็สวยแล้วนี่แต่พอเราเป็นแบบศิลปินนักแสดงอะเราต้องแบบหยิบจับสินค้าบางทีมันต้องการความละมุนเนาะคือพูดไงดีมันเป็น beauty standard ที่ไม่ได้มีใครมากำหนดน้ำตาลนะแต่น้ำตาลรู้สึกว่าถ้ามัน
ถ้าเราถ่ายชุดออกกำลังกายเราถ่ายแบบเล่นกีฬาอยู่ มันอาจจะดูเท่แต่บางทีอ่ะเราแบบทาสกินแคร์สมมติปึ้งโอ้โหกล้ามหัวไหล่คือแบบใหญ่เกินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์กับอาชีพของเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าน้ำตาลอยู่กับกำลังกายไหมก็คือไม่นะเพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่าการมีมวลกล้ามเนื้อที่สะสมไว้อะเวลาเราอายุเยอะขึ้นอะมันดีกับร่างกายเรามากๆนั่นคือสาเหตุที่น้ำตาลไม่หยุดออกกำลังกายเพราะว่าน้ำตาลไม่อยากเป็นสกินนี่แฟตคือตอนปีที่แล้วที่น้ำตาลผอมแต่น้ำตาลไม่มีกล้ามเนื้อเลยน้ำตาลมีแต่ไขมันสกินนี่แต่เป็นไขมันซึ่งมันไม่ดีกับร่างกายเราเลยก็เลยตัดสินใจออกกำลังกายต่อแล้วก็พอน้ำตาลเลือกกินนะบางมื้อก็จะต้องแบบมีไปทานข้าวคนอื่นอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากท็อกซิกเราไม่ได้อยากแบบมานั่งชั่งว่าวันนี้เราต้องกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยจอยแต่แค่แบบกลับมาเราก็ต้องออกกำลังกายอะไม่งั้นเราก็ตัวใหญ่เราก็อ้วนอยู่ดีนึกออกไหมน้ำตาลก็ยังมีแฟตอยู่เยอะเหมือนกันแต่ว่าก็แหละแฮปปี้กับตัวเองที่ได้ออกกำลังกายได้เวทได้คาร์ดิโอได้ออกไปตีพิกเกิลบอลแต่ว่าพิกเกิลบอลความยากของมันคือมันต้องมีเพื่อนเล่นแต่โชคดีทุกวันนี้ยังพอมีเพื่อนอยู่บ้างบางคนเขาก็ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าคือไปซื้อไม้เทนนิสมานะแต่ซื้อแบบราคาไม่ได้แพงอะไม่ได้ซื้อแบบโปรไม่ได้ซื้อไม้แล้วเป็นหมื่นอะไรเงี้ยไม่กล้าเพราะว่ากลัวเสียเงินฟรีเพราะว่าขอรู้ใจตัวเองก่อนแต่พอลองไปคือจะนัดโค้ชก็สนามไม่ว่างเลยครับเพราะตอนนี้กีฬาเทนนิสเป็นกีฬาที่ป๊อปปูล่ามากเต็มหมดทุกคอร์ตอะไรเงี้ยก็แบบเดี๋ยวหาเวลาไปเรียนแต่แบบลองตีอัดกำแพงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าฟีลอยู่คือมันก็คล้ายๆพิกเกิลบอลมันง่ายกว่ามันคล้ายๆแบบลูกมันเหมือนลูกปิงปองผสมตะก้อเพราะมันลูกใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยไม้คล้ายๆไม้ปิงปองสนามใหญ่แต่ไม่เท่าเทนนิสคือมันเป็นทักษะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะตีแรงเหมือนแบดไม่ได้แต่น้ำตาลเล่นแบดไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นทรมาไปแล้วคือให้เล่นก็คงได้แต่ให้เล่นตีคู่คงตีไม่ได้คือตีแล้วเป็นอย่างเงี้ยแบบกลัวแล้วถามว่าตอนถ่ายละครทำได้ยังไงก็กลัวแต่ว่าฟิล์มเขาไม่ได้หวดมาไงนึกออกปะเขาก็ตีแบบตีเบาๆอ่ะน้ำตาลก็โต้อะโต้กลางอากาศอะไรเงี้ยโต้เบาๆไม่ได้ตีกันแรงแต่ถามว่ากลัวไหมก็ยังกลัวอยู่พี่น้ำตาลมีทริคเพิ่มน้ำหนักไหมต้องกินคือก็ต้องกินให้ถึงอย่างน้ำตาลอะพูดตรงว่าก็อย่างตอนที่ปีที่แล้วใช่ไหมคือเสื้อใส่ไซส์ S ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าไม่ได้เล่นอกเล่นอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำตาลเป็นคนคือที่เคยบอกไปว่าคุณพ่อคุณแม่คือร่างกายน้ำตาลอะถูกทำให้เป็นนักกีฬาเพราะว่าทำพร้อมกับพี่ชายก็คือทำสรีระเสริมสร้างสรีระกระดูกต่างๆยืดหมดกินยากินนมกินแคลเซียมสังกะสีได้ธาตุต่างๆอัดเข้ามาร่างกายมันเลยดูแบบถึกอะใช้แรงเยอะได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นนักแสดงก็ต้องตัวเล็กๆใช่ไหมแล้วพอแบบโดนแบบขยายกระเพาะโดนทุกอย่างอะให้ตัวใหญ่อะก็เลยกลายเป็นคนที่มีเชฟเป็นคนที่แบบมีสะโพกต้นขาก็คือแบบไม่ได้เล็กอะไรเงี้ยนึกออกไหมทั้งที่เป็นหุ่นของ Asian people แต่ว่าถูกแบบเสริมไปให้เป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้วพอถ้าคาร์ดิโออย่างเดียวคือคาร์ดิโอมันก็ต้องคาร์ดิโอขึ้นทุกวันนี้รู้สึกว่าขาตัวเองกระชับขึ้นนะแต่มันก็ไม่ได้เล็กลงโดยเฉพาะในส่วนของก้นเพราะว่าอย่าง hip thrust หรือ squash ที่แบบไม่ใช่ squash เลย squash นั่นเป็นกีฬา squash ที่แบบยกน้ำหนักเยอะๆอะไรเงี้ยเอาไว้ที่เอาบาร์บิลไว้ตรงนี้กับแบบ squash หรือว่าแบบ deadlift หรืออะไรเงี้ยคือก้นมันกระชับขึ้นปกติถ้าสมมติว่าเราไม่ออกกำลังกายใช่ไหมพอมันแฟบมันสามารถแฟบไปได้ไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีไขมันก็แฟบแต่พอไม่ได้ออกกำลังกายมันก็ห้อยใช่ไหม
อันนี้สมมตินี่คือก้น แล้วพอเราออกกำลังกายอ่ะก้นมันขึ้นมาอย่างงี้สมมตินี่คือเอวอะสมมติว่าก้นมันขึ้น ตรงนี้มันก็จะแบบนึกออกปะมันก็จะทำให้ใส่เสื้อผ้าไซส์เล็กๆมันไม่ได้หรอก เพราะว่าพอก้นสมมติไม่ออกกำลังกายพอออกหรือกินสมมติกินก็เป็นก้อนแต่ห้อยอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าแบบกินแต่ออกกำลังกายมันก็จะแทนที่ขึ้นมาเป็นแบบเชฟที่สวยอะไรเงี้ยก็ใส่เสื้อผ้าไซส์ S ไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องเป็นแบบ M ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าพอมีสัดส่วนมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่เล็กเกินไม่ได้ แต่ก็ถามว่าแฮปปี้ไหมก็แฮปปี้กับตัวเองนะณตอนนี้อยากลดขามากพี่น้ำตาลช่วยแนะนำได้ไหมถ้าอยากลดไขมันก็แนะนำให้คาร์ดิโอแต่ถ้าอยากเสริมกล้ามเนื้อให้ดูกระชับสมมติว่าคาร์ดิโอใช่ไหมไขมันหายก้นเราอะหรือขาเราอะมันก็จะแบบน้องนิ่งน้องแหน่งอะมันจะเคยเห็นปะว่าคนมันจะมีคนผอมๆแต่ว่าผิวหนังเขาแบบเวลาวิ่งแล้วมันแบบดูเหี่ยวอะไรเงี้ยอันนั้นไขมันหายไปแล้วแต่ไม่มีกล้ามเนื้อถ้าสมมติวิ่งแล้วแบบเคยเห็นขาพี่แอนปะพี่แอนนี่คือมวลกล้ามเนื้อทั้งตัวเพราะว่าเขาออกกำลังกายโหดมากเห็นปะว่าแบบมันกระชับมันไม่ได้เล็กด้วยแต่มันกระชับเพราะนั่นคือมวลกล้ามเนื้อพี่แอนพักผ่อนดีกินถึงเล่นถึงคือแบบคุณคือแบบพี่แอนสร้างมาแล้วสุดยอดแต่ว่ารู้ไหมว่าการมีกล้ามเนื้อที่กักสะสมไว้อะมันดีกับชีวิตมากๆเลยนะเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นอะลองไปหาข้อมูลดูชวนพี่ฟิล์มมาไหมคือฟิล์มเนี่ยเขาไม่ค่อยขยับร่างกายนึกออกไหมเขาจะเหนื่อยนะทุกคนอัปเดตชีวิตเรียบร้อยแล้วใครมาแป๊บนึงนะเราอยู่ตรงนี้กันก่อนพอดีพัสดุมาส่งรอเลยนะ Huff Angel Place Call 3จะกดทันไหมแต่ว่ารอบเนี้ยคืออย่างรอบที่แล้วอ่ะมันก็มีสินค้าแบบคือรอบแรกใช่ไหมมันแบบเปิดมาก็ที่ไปขายที่น้ำตาลฟิล์มเป็นเซสเทลแล้วก็แทบไม่เหลือเลยมั้งไม่เหลือสินค้าเลยมั้งแล้วพอแบบราย2ก็คือเหมือนเพิ่มผลิตจำนวนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็แต่ก็รู้ว่าแบบมีแฟนๆที่ยังไม่สามารถแบบซื้อได้เพราะว่าอยู่ไกลอะไรเงี้ยเพราะเรายังไม่ได้เปิดแบบ worldwide shipping อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพยายามหาทางอยู่น้ำตาลก็พยายามที่จะคือแบบเป็นเหมือนแบบเราไม่ได้จ้างแบบเราไม่ได้ทำแบบใหญ่โตเราใช้แบบโอเคทรัพยากรและผู้คนที่มีอยู่แล้วทุกคนก็มีงานเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยน้ำตาลก็ต้องทำงานก็เลยเหมือนแบบยังไม่ได้ค่อยว่างขนาดนั้นแล้วก็ข้อ3ใช่ไหมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจะมีสินค้าที่หลากหลายแล้วกันปกติเราจะมีแค่แบบทุ
ถุงเท้าผ้าพันคอเสื้อยืดอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบมีหลากหลายเสื้อมากขึ้น แต่จำนวนชิ้นอะต่อสินค้าน้อยมากคือเหมือนน้ำตาลสมมติว่าน้ำตาลทำเสื้อ2 สีใช่ไหมน้ำตาลขายสมมติขาย1,000 ตัวไม่น้ำตาลแบบกระจายลายสินค้าเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าต่อหนึ่งสินค้ามันจะมีจำนวนที่น้อยมาก และน้ำตาลจะไม่ผลิตเพิ่มหมดแล้วก็คือหมดเลย เพราะว่าน้ำตาลไม่สะดวกเก็บจริงๆรีคอล1อะไรนะมามีเห็นแวบๆนะรีคอล1แรงมากไม่เราจะไม่รีแล้ว จริงหมดแล้วหมดเลยน้อยมากแบบมีบ้านแบบเห็นทีมบ้านแอดมินเขาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่เขาไม่ได้เสื้อพอเขาสองแบบทำสินค้ามาเยอะเกินมันก็เหลืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังขายได้บ้างพยายามทำให้มันแบบหลากหลายมากขึ้นแบบหลายๆคนจะได้แบบฉันไม่ได้อยากใส่เสื้อยืดฉันอยากใส่เสื้อแบบนี้ฉันอยากอะไรเงี้ยทำไมหน้าแดงจังอาจจะฟิลเตอร์ปะยังเป็นอันไหนดีอะอันนี้ไหมอ่ะไม่แดงแล้วโอเงวันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตชีวิตต่างๆก็มีเรื่องจะมาคุยด้วยแหละแต่ไม่ได้อยากแบบแบบหลายคนแบบคือน้ำตาลเคยโดนว่าด้วยนะว่าแบบคือเห็นแล้วแหละว่าแบบอาจจะมีความแบบไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยคือน้ำตาลก็ไม่ได้อยากเล่นโซเชียลขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงเวลาไปออกกำลังกายเวลาเราว่างๆและได้ทำเพื่อตัวเองอะมันแฮปปี้อะมันเหมือนแบบบางทีแบบไม่ใช่แค่เรื่องแบบในหลายๆแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยมันก็แบบมีเรื่องนู้นข่าวนี้อะไรเงี้ยบางทีแบบเราทำงานมาเหนื่อยๆเราไม่ได้อยากรับอะไรที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมอะไรเงี้ยก็น้ำตาลเองก็เป็น1 คนที่ เป็นศิลปินที่ก็โดนส่งข้อความมาแบบต่อว่าเหมือนกันอะไรเงี้ยก็พยายามเหมือนแบบไม่อ่านแต่บางทีอ่ะมันก็มีแฟนคลับที่น่ารักมากๆแบบพิมพ์มาคือแบบอ่านแล้วแบบจะร้องไห้เลยนะแบบว่าคือเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าให้เราแบบวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบมีความสุขไหมจะร้องไห้อ่ะฉันไม่อยากร้องตอนนี้ คือแฟนคลับที่น่ารักก็เยอะที่น่ารักก็เยอะอ่ะ กลับมาละต่อก็คือฉันเองอะนะก็โดนด่าสารพัดมากมายฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันทำอะไรผิดวะ แบบเช่นแบบเช่นแบบอันหนึ่งขอเรียบเรียงก่อนเช่น สมมติว่าวันเนี้ยมาไลฟ์แบบคือปกติไม่ค่อยได้ว่างแบบนี้ใช่ไหมเวลามาไลฟ์ก็อาจจะแบบเข้ามาไลฟ์แล้วแบบไม่ได้พูดถึงแบบไม่ได้พูดเรื่องจิตปาถะไม่ได้พูดว่าวันนี้ฉันกินอะไรอะไรเงี้ยอาจจะพูดเรื่องที่จริงจังไปหน่อยอะไรเงี้ยโดนแบบบอกว่าแบบสมมติว่ามีปัญหาเกิดขึ้นอะไรเงี้ยน้ำตาลก็จะเป็นคนเมื่อก่อนก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบฉันอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบกมันไว้ใช่ไหมแล้วก็อยากจะแก้ไขให้แบบให้มันเป็นอย่างที่ใจเราต้องการอะไรเงี้ยฉันก็โดนว่าแบบฉันไป control แฟนคลับหรือแบบทำไมไม่ stay in แบบ silent แบบพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบทำไมไม่อยู่เงียบๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต่างๆนานาอะไรเงี้ยคือน้ำตาลไม่เคยอยากคอนโทรลแฟนคลับเลยนะ
แล้วก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดแบบนั้น แล้วก็ที่แบบสมมติว่าคนนี้ไม่เข้าใจกับคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบไม่ได้อยากให้เกิดความไม่ได้อยากให้มีคนทะเลาะกันอะเอาง่ายๆนึกออกปะเพราะว่าเราต่างคนต่างเข้าใจเจตนาของทุกคนอยู่แล้วแล้วน้ำตาลรู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะใครที่เป็นแบบแฟนคลับเราอะไรเงี้ยก็คือรักเราอยู่แล้วแล้วก็เป็นห่วงเราอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคือแบบบางคนก็แบบอย่าใจดีจนเกินไปแบบฉันไม่แปลกใจเลยทำไมคุณมีแฟนคลับน้อยหรือ คือเอาจริงๆนะแบบโอ้ยใจเย็นหนูก็โดนเยอะเหมือนกันถ้าสมมติว่าพี่มองว่าแบบอุ้ยฉันโดนคนนั้นคนนี้หนูเนี่ยแหละที่อยู่เฉยๆก็โดนน้ำตาลจะมาอธิบายให้ฟังว่าแบบไม่เคยต้องการคอนโทรลใครเพราะว่าน้ำตาลไม่สามารถเลือกได้ว่าแบบโอเคเดี๋ยวฉันจะต้องมีแฟนคลับแบบนี้นะแฟนคลับฉันจะต้องไม่ทำแบบนี้อย่างนี้นะมันไม่ได้หรอกคือเข้าใจหมดอะว่าแบบลูกค้าเขาเรียกอะไรแฟนคลับก็เป็นเหมือนลูกค้าใช่ไหมที่มาเสพผลงานเนี้ยเป็นผู้บริโภคผลงานละกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีทั้งสิ่งที่น้ำตาลทำได้ดีที่สุดก็คือน้ำตาลก็จะทำหน้าที่ในพาร์ทของนักแสดงให้ดีมากๆทำให้ทุกคนได้อย่างน้อยแบบได้ความสนุกได้มีน้ำตาได้ข้อคิดได้แง่คิดได้เสียงหัวเราะนั่นคือสิ่งที่น้ำตาลทำได้น้ำตาลก็ทำมันอยู่แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ทุกงานซึ่งถ้ามันไม่ถูกใจน้ำตาลก็บอกเลยว่าอะไรที่เป็นข้อติชมแล้วน้ำตาลรู้สึกว่ามันจะนำมาพัฒนาตัวเองได้น้ำตาลก็จะเก็บมันไว้แต่ถ้ามันเป็นความที่ไม่ถูกใจของแบบของบุคคลเดียวอะไรเงี้ยหรือแบบเราไปร่วมงานกับใครแล้วเขาไม่ถูกใจเพียงเพราะว่าเขาไม่อยากเห็นอันนั้นน้ำตาลไม่เทคทุกคนไม่ต้องกังวลเลยน้ำตาลไม่เทคเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของน้ำตาลมันไม่ใช่ความผิดของเพื่อนร่วมงานของน้ำตาลแต่น้ำตาลโดนคนเดียวมันไม่เป็นไรหรอกแต่ทำไมคนที่มาร่วมงานกับเราเขาถึงต้องโดนด้วยล่ะมันเป็นอาชีพเขามันเป็นหน้าที่ที่เขาได้รับมาแต่มันเป็นเพียงเพราะว่าบางคนไม่สะดวกใจที่จะเห็นน้ำตาลอยู่กับคนอื่นร่วมงานกับคนอื่นคือเราทำอะไรได้หนึ่งคือเรามีงานมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนถ้าน้ำตาลไม่มีงานน้ำตาลก็ไม่มีเงินมาจ่ายค่าเลี้ยงค่าอาหารบูเบฟน้ำตาลไม่มีเงินมาใช้ชีวิตน้ำตาลไม่มีเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะนึกออกปะคือลูกค้าให้งานมันเป็นอะไรที่แบบโหนึกออกปะมีงานก็คือดีกว่าไม่มีงานแล้วถ้าสมมติน้ำตาลไม่มีงานแล้วทุกคนจะติดตามอะไรแล้วถ้าสมมติน้ำตาลต้องไปร่วมงานกับคนอื่นคือกับฟิล์มมันมีแบบว่าโอ้ยน้ำตาลจะเลิกเล่นกับฟิล์มคืออะไรคือทุกคนต่างหยุดไปทำเขาเรียกอะไรไปใช้ชีวิตไปพักผ่อนกับครอบครัวมันเป็นวันหยุดแล้วเวลาเราเจอกันเนี่ยเราเจอกันเรารักกันมากขึ้นด้วยเราสนิทกันมากขึ้นด้วยเราวางแผนเราคุยกันปัดฟอสซัมเราจะทำอะไรกันคือแบบอย่าเอาตัวนี้มาบั่นทอนแบบความรู้สึกกันเลยแบบคือบางทีเราไม่ได้เทคแต่มันจะมีแฟนคลับบางคนที่เขาไม่รู้แล้วเขาอ่านแล้วเขาดันไปเชื่อคือน้ำตาลไม่โทษใครเลยนะแต่ว่าแบบกรองนิดนึงเวลาเราอ่านอะไรหรือเวลาเราจะเชื่ออะไรแล้วแบบไปเชื่อมาแล้วมาเบลมศิลปินหรือพอเราไม่ได้เจอกันแล้วเราดันมีงานร่วมกับคนอื่นไปด่าลูกค้าไปด่าคนอื่นๆไปมันคือสุดท้ายแล้วทำไมถึงต้องมาคุยมันไม่ใช่การคอนโทรลแต่มันคือสิ่งที่คุณกำลังทำไม่ถูกเพราะว่ามันกำลังกระทบชีวิตการทำงานของเรามันกำลังกระทบชีวิตแบบสภาพแวดล้อมของเราคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยใครจะอยากร่วมงานด้วยเนี่ยหรอปะแบบน้ำตาลฟิล์มเป็นเด็กที่พี่ในออฟฟิศเอ็นดูทุกคนอยากคุยด้วยคือไม่อยากจะเชื่อว่าเรามาถึงจุดที่แฟนคลับเมื่อก่อนด้อมน้ำตาลฟิล์มด้อมบ้านน้ำตาลโมจิฟูจิพลูโตทุกคนชื่นชมหมดว่าแบบแฟนคลับดีมากแฟนคลับน่ารักมากเป็นระเบียบมากน่ารักมากแบบคือชมแต่เรามาอยู่ในจุดที่ทุกคนเริ่มจะกังวลแล้วถ้าจะต้องร่วมงานกับน้ำตาลฟิล์มแต่มันไม่ได้มาจากฝีมือมันไม่ได้มาจากการที่น้ำตาลฟิล์มไม่ตั้งใจทำงานแต่มันมาจากปัจจัยที่พอแบบ
ไม่ได้มาพูดคุยไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยกันอะแล้วกลายเป็นว่าใช้รูปเราเขียนไบโอว่าแบบเป็นโอเคเป็นแฟนคลับน้ำตาลปี๊บรู้เข้าใจหมดเลยเพราะย้อนกลับไปพูดถึงแบบในพาร์ทผู้บริโภคเนาะแบบอันนี้น้ำตาลไม่ได้พูดถึงแฟนคลับน้ำตาลรวมหมดไม่ว่าจะเป็นไทยแฟนหรืออะไรต่างๆพูดตรงๆว่ายิ่งเป็นภาษาไทยน้ำตาลเห็นบางทีมันหลั่นขึ้นมาเป็นภาษาไทยใช้ถ้อยคำที่หยาบคายมากๆอะแล้วประดับด้วยหน้าเราและก็ชื่อด้อมเราอะพูดตรงว่าแบบไม่น่ารักเลยอะยิ่งเป็นภาษาไทยยิ่งรับไม่ได้เลยอะแบบหรือแบบโอเคสมมติว่าการจะเรียกร้องอะไรจากแบบบริษัทหรืออะไรสมมตินะน้ำตาลอะจะยกตัวอย่างให้ฟังสมมติว่าสารที่เราอยากจะสื่อไปสมมติว่าฉันเป็นผู้บริโภคฉันเป็นแฟนคลับฉันจ่ายเงินเพื่อได้อะไรมาถ้าเป็นน้ำตาลจะใช้วิธีพูดดีๆสมมติเราพูดดีๆเราใช้คำถ้อยคำหยาบคายส่งไปผลลัพธ์มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคือเจตนาเดียวกันคือต้องการเปลี่ยนพูดดีๆต้องการเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ไหมคะเพื่อที่จะได้ตึงกับพูดคำหยาบทำไมไม่ตึงหยาบมากสมมติพูดดีๆสารถึงพูดไม่ดีสารถึงผลลัพธ์เวลาพูดดีๆอาจจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรืออาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่พูดไม่ดีตรงเนี้ยสารอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือโอเคงั้นไม่ต้องใช้น้ำตาลฟิล์มแหละตึงเข้าใจปะคือพอมันมีคำพูดที่แบบว่าแบบอยู่คอนโทรลแฟนคลับน้ำตาลเลยไม่ได้อยากมาพูดหรืออะไรพวกนี้เยอะแต่พอน้ำตาลเห็นแล้วมันแบบมันเริ่มไปไกลแล้วมันไปเรื่อยแหละน้ำตาลก็ต้องโปรเทคตัวเองเพราะว่าน้ำตาลเข้าใจน้ำตาลบอกก่อนน้ำตาลเข้าใจแฟนคลับทุกคนว่าทุกคนอยากให้น้ำตาลอะไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนึกออกปะหรือยกตัวอย่างเช่นแบบต้องอธิบายก่อนนะอันนี้ไม่ได้เป็นการปกป้องนะแต่มันคือการที่แบบถ้าสมมติว่าคุณจะไฟท์เพื่อน้ำตาลเรื่องหนึ่งอะแล้วยิ่งคุณพูดไม่ดีอะแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอะเราจะดูแบบอะไรอะในสายตาคนอื่นเช่นแบบการรับงานสมมติพี่หญิงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับงานนะผู้จัดการนะคือเขาเป็นแค่คนที่เราอาจจะปรึกษาว่าแบบพี่ว่าเรารับงานนี้ดีไหมหรือบางงานเขาอยากให้เรารับด้วยซ้ำแต่เราอาจจะแบบหนูว่าไม่รับดีกว่าสุดท้ายคนที่ตัดสินใจมันคือเราคนขายงานเขาขายหมดแหละทั้งตึกอ่ะเขาขายหมดแต่คนซื้อคือลูกค้านี่หรอปะคือเราไม่มีสิทธิ์ไปแบบต่างๆนานาอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างของน้ำตาลแค่อยากให้ทุกคนแบบรักน้ำตาลอย่างพอดีอ่ะใช้คำพูดอย่างมีเอมพัตตี้อ่ะน้ำตาลเป็นศิลปินที่คนในด้อมรู้น้ำตาลพูดถึงเอมพัตตี้เยอะมากแต่คนในด้อมน้ำตาลกลับไม่มีเอมพัตตี้อันเนี้ยช็อกนิดนึงไม่นิดอะช็อกเลยแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบช่วยมีเอมพัตตี้หน่อยช่วยนึกถึงความรู้สึกคนอื่นหน่อยว่าเคยพูดไปแล้วนี่ว่าลองเอาตัวเองไปเป็นเขาดูสิถ้าเราโดนคำพูดแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงแล้วตอนเนี้ยมันคือน้ำตาลไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเคยเล่าไปแล้วโอเคเรามีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรามีแฟนคลับหน้าใหม่ๆมากขึ้นน้ำตาลเคยเล่าไปตั้งแต่แรกเลยว่าแบบรู้ใช่ไหมว่าแฟนคลับคือหน้าตาของศิลปินเพราะว่าคุณก็ใช้รูปเราคุณใช้ชื่อเราอยู่ตรงนั้นมันเคยมีคนที่ถูกปฏิเสธงานถูกแคนเซิลการไปได้เป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆเพราะว่าแฟนคลับไม่น่ารักมาแล้วน้ำตาลไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นน้ำตาลรู้สึกว่าน้ำตาลทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วและไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเลยแล้วก็ย้ำอีกรอบนะว่าไม่ได้หมายถึงใครไม่ได้หมายถึงแฟนคลับประเทศไหนสิ่งที่น้ำตาลแบบบางคำอาจจะเป็นแบบภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเกิดของน้ำตาลโดยเฉพาะภาษาไทยน้ำตาลบอกเลยว่าไม่น่ารักเลยเห็นมาบ่อยแล้วก็พูดตรงว่าก็รับไม่ได้ที่เป็นแฟนคลับเราที่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เข้าใจมีอารมณ์อาจจะไปเขียนระบายที่อื่นก่อนก็ได้ในกระดาษ
อยากจะทำอะไรก็ได้ แบบกรี๊ดออกมาก็ได้หรืออะไรก็ได้ แต่ว่า อย่าคือน้ำตาลเองอะเล่าแล้วกัน ตอนเด็กๆน้ำตาลเคยเป็นเด็กที่ใช้คำพูดไม่น่ารักแล้วน้ำตาลได้รับบทเรียนจากมัน น้ำตาลเรียนรู้ว่าโซเชียลมันเป็นดาบสองคม และมันสะท้อนตัวตนของเรา ทุกคนมีอารมณ์โกรธได้หมดแหละน้ำตาลก็มีน้ำตาลก็เป็นมนุษย์เป็นคนคนหนึ่งแต่น้ำตาลมีวิธีที่จะระบายอย่างอื่นโดยที่ไม่เอามันลงมาโซเชียลโดยเฉพาะณวันนี้น้ำตาลเป็นศิลปินน้ำตาลไม่ควรเอาคำหยาบหรือถ้อยคำไม่ดีอะไรหรือโพสต์เรื่องส่วนตัวหรืออะไรมาลงในโซเชียลเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กลับมาทำลายน้ำตาลได้แล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับน้องๆแล้วกันเด็กๆที่แบบสมมติว่าน้ำตาลมีแฟนคลับอายุยังน้อยเงี้ยเขาก็อาจจะจำถ้อยคำหรือเขาอาจจะคิดว่าอุ๊ยก็ศิลปินที่ฉันทำแบบนี้แล้วมันดูเท่อะอุ๊ยเขาเขียนแบบนี้แล้วเขาได้ยอดไลค์เยอะว่ะแล้วทำบ้างนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีเลยแล้วถามว่าอ๋อก็แฟนคลับใช้รูปน้ำตาลใช้ชื่อน้ำตาลก็ไม่เป็นไรนี่คนที่เสียก็คือน้ำตาลใช่100%คนที่รับผลกระทบคือน้ำตาลเต็มๆคุณใช้คำไม่ดีน้ำตาลรับทางนี้น้ำตาลไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมแล้วคุณได้ผลเสียอะไรจากเรื่องนี้เอาจริงๆนะถ้าสมมติคุณมีเพื่อนร่วมงานแล้วเขาดันรู้ว่าคุณใช้แอคเคาท์เนี่ยจากสมมติว่าคุณเป็นคนดีมากในออฟฟิศอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้โหมาเห็นทัศนคติแบบนี้โหวีนแตกขนาดนี้ใช้คำหยาบขนาดนี้มันอาจจะมีผลกับการตัดสินใจของเจ้านายก็ได้หรือคุณอาจจะแบบไม่มีใครอยากคุยด้วยก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะมันคือเขาเรียกอะไรถ้าเป็นภาษาแบบจริงจังขึ้นมาหน่อยมันคือวุฒิภาวะทางอารมณ์อะคุณต้องคอนโทรลให้ได้ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆอยากจะวีนอยากจะเอาอะไรก็พิมพ์สะบดถ้อยคำที่มันไม่ดีออกมาอย่างที่บอกแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าแบบเราไปอยู่ในจุดที่คนจะพูดถึงว่าแฟนคลับเราไม่น่ารักอะนี่จะร้องไห้อะไม่ร้องนึกออกปะก็เลยแบบห้ามตัดตรงนี้ไปลงเดี๋ยวมาเขาเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนไม่สะดวกเลยที่จะให้เอาส่วนที่หน้าแดงไปลงนะจ๊ะตึงมาเข้าใจไหมส้มกลับมาแล้วนะครับแต่ไม่ต้องเอาผมไปทำเป็นกีฟเวนะครับผมเขินโอเงส้มหยุดผมอยากจะมาคุยนะคะบ่อยๆเลยผมวันนี้ได้มาอัปเดตชีวิตตอนแรกก็แบบเขาจะเบื่อไหมเนี่ยกลัวคนกดออกแล้วก็มีคนฟังอยู่ผมมันจะมาอัปเดตชีวิตถ้าผมว่างๆผมจะมาคุยกับคุณเยอะๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมวันนั้นผมจะร้องไห้อีกวันที่ทรายมีแฟนคลับเดินขึ้นมาน้องพี่ชื่นชอบผลงานน้องมากๆเลยนะแล้วมันก็จะมีคนที่ชื่นชอบผลงานน้องอีกเยอะมากเลยแต่เขาแค่ไม่เล่นโซเชียลแล้วเขาก็ไม่ว่างมาจริงๆน้องอย่ารู้สึกท้อนะพี่น้ำตาแตกเลยครับผมนึกออกปะเนี่ยแฟนคลับนั่นแล้วเชื่อไหมว่าแบบเวลาเจอกันแฟนที่แบบไปเจอกันไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตติ้งงานแฟนไซด์หรืออะไรคนที่มาหาข้างหน้าไม่เคยมีใครพูดไม่ดีเลยนะแล้วทุกคนน่ารักหมดเลยคนข้างหน้าแบ่งให้คนข้างหลังถ่ายรูปคือมันยังเป็นมวลที่แฮปปี้อยู่นึกออกปะแล้วฉันก็ยินดีที่แบบโอเคร้อนตับแตกแต่ฉันอยากเดินเมาส์แฟดให้ครบทุกคนเลยฉันก็เลยแบบเฮ้ยทำไมตอนนี้แบบอยู่ตรงนั้นทุกคนดีหมดเลยแบบไม่ว่าจะเป็นไทยแฟนอินเตอร์แฟนทุกคนรักผสมกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดแต่พอฉันเข้ามาในโซเชียลเท่านั้นแหละฉันท้อ
ฉันกดออกแทบไม่ทันอะแล้วฉันก็แบบบางคนอะมาเจอฉันอะหน้าคือจะร้องไห้อยู่แล้วอะน้ำตาลโอเคไหมน้ำตาลหายหรือยังน้ำตาลปวดเป็นห่วงมาก ตึ้งในโซเชียลคนที่ด่าฉันคุณคือใครเนี่ย เคยมาเจอกันไหม หรือว่ายังไงนะ ผมงงครับ ผมก็เลยคิดว่า คนที่ด่าผม ไม่ได้รักผมแหละแบบสมมติจะมาด่าก็คือแบบ เพราะน้ำตาลไม่ได้ทำตามความต้องการของเขาทำไม่ถูกใจ น้ำตาลไม่ลดน้ำหนัก น้ำตาลไม่อยู่เงียบๆอ้าวร่างกายผมอ้าวผมอยากคุยกับแฟนผมอะแฟนขับผมน่ารักอะคนที่เขารออยู่อะเขามีอะผมปิดไปแล้วไม่ต้องส่งมาอีกคือตอนแรกปิดไปแล้วเราเปิดเพราะว่าต้องทำงานแล้วลูกค้าแท็กมาไม่ได้ ผมปิดไปแล้วช่วงนี้ต้องส่งมาหาผม ส่วนแฟนๆที่อยากจะส่งมาให้กำลังใจผมอ่านตลอดผมก็แบบอย่างบางคนแบบน่ารักมากแบบ หนูอยากมาหาพี่แต่อายุหนูยังไม่แบบหนูยังไปไม่ได้เพราะหนูยังเด็กอยู่ก็โอ๊ยนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเลย อยากเข้ามาหาศิลปินที่ตัวเองชอบแต่ว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาไม่ได้เพราะอันตรายเป็นเด็กตัวคนเดียวอะโอ้ยวันหนึ่งเราขอให้เราได้เจอกันนะครับก็ให้น้ำตาลใช้ชีวิตง่ายๆเถอะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบอยากเป็นเด็กที่น่ารักในสายตาคนอื่นอยากเป็นศิลปินที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เวลาได้โอกาสมาไม่ได้อยากให้มันมีคำคอรหาว่าทำไมถึงได้โอกาสนั้นมา เพราะว่าเราเองก็ทำแบบเต็มที่แล้วเนี่ยหรอปะแต่ถ้าจะไม่ได้งานเพียงเพราะว่าฉันกลัวแฟนคลับเขาไม่น่ารักไม่จริงช่วยหยุดได้ไหมย้ำอีกทีนะทุกภาษาทุกแฟนคลับไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของมุมโลกใบนี้โดยเฉพาะแฟนไทยผมพูดตรงว่าผมเห็นนะครับใช้คำพูดที่เป็นคำสบทที่ไม่คิดจริงๆว่าจะเป็นแฟนคลับเราพูดออกมาแบบนี้แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอน้ำตาลก็ยังเคยใช้ถ้อยคำไม่ดีแต่น้ำตาลก็เป็นคนใหม่ได้ถูกไหมถามว่าอ้าวแล้วทุกวันนี้น้ำตาลไม่พูดคำหยาบเลยเหรออ้าวเรามีเพื่อนแต่ว่าแบบพูดตรงนะถ้ามันว่างแล้วเรามานั่งเลื่อนโทรศัพท์แล้วมันแบบหัวมันร้อนอะไปออกกำลังกายไปหาของกินอร่อยไปหากิจกรรมทำคุณอย่าหมกมุ่นครับคุณอย่าเล่นโทรศัพท์ครับเราไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทั้งหมดบนโลกใบนี้นึกออกปะน้ำตาลขอบคุณมากที่แบบคอยโปรเทคเขาเรียกว่าอะไรอยากให้น้ำตาลได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่พูดดีๆได้ใช้คำน่ารักได้พูดจาดีๆได้นึกออกปะการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนไม่เหมือนกันนะย้ำพูดดีอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีพูดไม่ดีอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงไปทางที่ไม่ดีปึ้งน้ำตาลไม่ต้องได้งานไปเลยไม่จริงผมเหนื่อยขนาดนี้แล้วผมอยากทำงานนะครับผมไม่ร้องไห้แหละผมจะกลับมาเป็นฟิลเตอร์ปกติแล้วด่ะเฮ้ยตรวจพบว่าไม่มีความเคลื่อนไหวในไลฟ์แป๊บนึงผมเป็นส้มอยู่ผมกลับมาแล้วผมเคลื่อนไหวแล้วครับอะไรคือตรวจพบไม่มีความเคลื่อนไหวคือสิ่งใดขอเช็ดน้ำมูกแป๊บ คนเป็นภูมิแพ้จะเข้าใจนะคะพอเปิดต่อม
running nose ก็คือมันมาเลยให้ผมกินข้าวให้ดูไหม ผมไม่มีเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนต้องซีเรียสอะผมดีขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวแต่ผมก็รู้ผมคอนโทรลอะไรไม่ได้หรอกแต่อย่างน้อยก็อย่างน้อยๆแล้วกันก่อนที่มันจะมากไปกว่านี้นะครับใช้คำพูดที่มันน่ารักนะครับเวลาคุณอยากได้อะไรคุณก็พูดดีๆนึกออกปะเหมือนแม่จะใช้ให้เราทำอะไรอะเลยอยากให้แม่พูดกับเราดีๆเลยพูดไม่ดีมันหงุดหงิดใช่ปะเราไม่รู้หรอกว่าทีมงานอะเขาทำเต็มที่มากๆแล้วเขาอาจจะแบบมันอาจจะดีที่สุดของเขาแล้วโอเคถ้าสมมติมันยังไม่ดีพอสำหรับเราก็อาจจะแบบพี่คะช่วยแก้ไขตรงนี้ได้ไหมหนูว่ามันจะดีขึ้นมากเลยถ้าพี่ทำแบบนี้เขาอาจจะทำไม่ได้เลยในทันทีแต่เขาอาจจะเก็บเรื่องนี้ไว้ว่าแบบเขาแนะนำมาแบบนี้ว่าพี่เนี่ยหนูมีพี่ลองออกแบบเป็นแบบนี้พี่ลองทำแบบนี้ไหมคะพี่ลองปรับเปลี่ยนแบบนี้ถามว่าแฟนคลับที่พูดดีๆแบบนี้มีผมก็เห็นคนที่เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์อ่ะเขาใช้คำพูดดีมากแล้วคนอ่านมันสบายหูสบายตาสบายใจนึกออกปะเราไม่รู้หรอกว่าแบบสมมติคุณอะวันนี้คุณไปทำงานแล้วคุณอะอาจจะทำเพอร์ฟอร์มงานออกมาได้แบบไม่ได้ดีมากวันนี้คุณอาจจะปวดท้องหรือคุณอาจจะอกหักมาที่บ้านมาคุณอาจจะป่วยวันนี้แม่คุณอาจจะแบบหกล้มเข้าโรงพยาบาลไม่เคยมีใครรู้เลยเราเก็บมันไม่ในใจเราไม่ได้มาถึงแล้วแบบวันนี้นะฉันน่ะโดนแบบฉันน่ะสะดุดฉันน่ะโดนรถชนบางทีบางคนเขาอาจจะแบบไม่ได้ระบายออกมาอันนั้นหมายความว่าทุกคนก็ไม่ได้รู้เรื่องของแต่ละคนใช่ไหมว่าวันนี้เขาไปเจออะไรแย่ๆมาเหมือนกันวันนี้คุณไปเจอเรื่องแย่ๆมาคนอื่นไม่รู้มาถึงเลยสมมติเจ้านายนะแบบสมมติเจ้านายพูดว่าแบบสมมตินะแบบน้องพี่ว่านะอันเนี้ยพี่ว่ามันยังไม่เป๊ะอะแต่ถ้าสมมติน้องแก้ตรงเนี้ยพี่ว่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้อาจจะลองทำดูก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเอามาให้พี่ดูอีกทีกับแบบนี่เธอไปทำอะไรมาเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่ามันใช้ไม่ได้เลยแบบโอ๊ยทำงานนี้ก็อยู่บ้านเนี่ยสมมติพูดไม่ดีกับเราพี่วันนี้หนูอาจจะทำงานไม่ดีหนูอาจจะส่งงานช้าวันดีหนูรถชนเจ้านายไม่ได้อยากรับรู้นะครับนึกออกปะเขาอยากรับรู้แค่ว่าวันนี้งานมันเสร็จไหมแต่นั่นแหละเราไม่มีทางรู้เลยว่าแต่ละคนไปเจอเรื่องอะไรมาเพราะฉะนั้นก็พูดกันดีๆโดยเฉพาะเนี่ยโหในไทยเนี่ยอากาศร้อนไม่ไหวแล้วแอร์บ้านผมเนี่ยจะเย็นสักวันไหมนึกออกปะโชคดีนะที่ช่วงเนี้ยผมไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรอะถ้าถามว่าผมเคยมีเรื่องเครียดไหมผมมีดิเฮ้ยหมากัดผมมีเรื่องเครียดดิตอนนี้ผมเครียดเรื่องนี้ไม่เป็นดั่งใจผมเนี่ยผมเปิดเข้ามาโซเชียลผมอยากจะเข้าใจปะทุกคนมีเรื่องเครียดกินข้าวค่ะพี่จริงเพราะว่าผมจะเห็นละบ่ายโมงผมเมาเกินนะวันเนี้ยผมเมามาเป็นชั่วโมงละผมเนี่ยชาเขียวผมเอือดแล้วชาเขียวส่วนน้ำตาลเป็นอะไรสาธุมีแฟนๆซื้อชาเขียวที่น้ำตาลชอบมาให้แต่ขอโทษนะครับคือไม่อยากให้ซื้อเพราะราคามันแพงแต่มันต่อชีวิตน้องน้ำตาลได้วิธีการไม่ได้มีอะไรมากผมไม่ได้แบบถึงขั้นแบบว่าชงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก้อนชาเขียวมาให้เป็นเหมือนไม้ซิลลามูนก็วางบนแก้วใช่ไหมก็ร่อนตึงเพื่อให้มันไม่เป็นก้อนผมก็ใส่นมไปนิดนึงแล้วผมก็อะไรมีตัวที่ปั่นที่แบบเหมือนตัวตีไข่อ่ะกดหมุนแล้วก็ใส่นมเพิ่มแล้วก็หมุนลองเมื่อก่อนลองใส่น้ำผึ้งมันก็หวานดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไม่ใส่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะนี่แหละสูตรผมเองแต่คุณแค่ต้องหาชาเขียวที่มันอร่อยผมจะไม่กินชาเขียวที่เหม็นเหมือนหญ้าหรือกลิ่นเหมือนสาหร่ายเหมือนชอบกินนุ่มๆ
อร่อยแล้วคุณอยากรู้ใช่ไหมว่าผมกินข้าวอะไร เมื่อก่อนนะ ผมอะแอนตี้ข้าวขาวนะครับ เพราะเราก็จะมองว่าข้าวขาวอะอ้วนใช่ไหม มีน้ำตาลเยอะ ก็ไปกินข้าวไรซ์ข้าวกล้องแทน อันนก็ดี แต่ว่าสำหรับคนที่จะเล่นเวทนะครับ ก็ต้องใช้ข้าวขาวเพื่อที่จะ ให้พลังงานเลยทันที อะไรที่ให้พลังงานเลยทันทีก็เช่นแบบกล้วย อันเนี้ยก็ต้องรีบกิน1 ชั่วโมงยังได้อยู่ แต่สมมติผมกินข้าวขนาดเนี้ยผมจุก แต่ผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะโดนโลเวอร์นะครับ เพราะผมพักโลเวอร์มาประมาณ3 วัน ผมโดนโลเวอร์ผมก็ต้องข้าวโอ๊ตได้ข้าวโอ๊ตได้ค่ะเบฟใครอยากกินโอ๊ตไหนโอ๊ตก็ทำได้นะคะนี่ผมก็กินเป็นข้าวขาว ไข่1 ฟอง น้ำพริกอกไก่ แล้วก็ อกไก่1 ชิ้น ก็โปรตีนมื้อนี้ก็ถึงครับ ถึงเลยแหละจะเกินนิดหน่อยเพราะว่ามีน้ำพริกอกไก่กล้วยขนมปังถูกต้องครับสำหรับคนที่อยากแบบรีบๆเนาะกล้วยขนมปังก็มีแรง แต่กล้วยบางทีก็ลูกหนึ่งแอบหมดเหมือนกันครับ ระหว่างทางอุ๊ยน่ากินบ่ยายหนูกลับมาออกกำลังกายกับพี่เลยเก่งมากมาเราจะคุยกันเรื่องแบบไม่ดีละไม่เครียดละคุณอยากให้ผมทำอะไรเผื่อแบบผมได้ไอเดียในบัตรฟอสซัมจากคอมเมนต์ของพวกคุณ เพลงแบบไหน ดนตรีไหมสเตจเป็นยังไงหนูซื้อรองเท้าวิ่งแล้วค่ะเรือวิ่งด่วนออกไปวิ่งเลยนะคะอยากได้เพลงซึ้งเหรอขอคิดก่อนนะเพลงซึ้งเอาแบบปีที่แล้วปะน้ำมูกไหลซึ้งพอปะอันนั้นอะกินข้าวกี่มื้อต่อวันแล้วนึงมันต้องเคี้ยวด้วยอะกลัวแบบโดนว่าไม่น่ารักจะพูดแบบปิดปากแล้วกันกินข้าวแบ่งกินประมาณวันละ3-4 มื้อเพราะว่าบางทีโปรตีนเยอะเกินแต่ละมื้อเช่นแบบสมมติว่าไม่ได้อยากกินเยอะก็อกไก่แบบชิ้นหนึ่งบางทีก็แน่นแล้วอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบเบื่ออกไก่ไปกินไข่ก็ไปกินไข่มื้อนึงก็แบบสมมติ1 ฟองรวมไข่แดง8 กรัมมันก็เบื่ออะไรอย่างงี้ใช่ปะหรือบางทีแบบออกกำลังกายมาบางคนบางมื้อบางครั้งน้ำตาลหิวมากบางครั้งไม่หิวเลย สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเวย์1 สกู๊ปประมาณ30 กรัมก็พอดีมื้อหนึ่งสำหรับโปรตีนเพราะว่าเราต้องกินโปรตีนประมาณวันละประมาณ100 กรัมมันก็จะเป็นแบบ30ก็ได้แต่บางทีมันไม่ถึงใช่ไหมหรือบางทีจะเกินมาแบบ120ก็ได้ก็แบ่งไปเพราะว่าทุกคนอย่าผอมด้วยการอดอาหารเลยมันไม่ดีหรอกเราทำระยะยาวไม่ได้หรอกเมื่อคุณไปออกมาเนี่ยร่างกายคุณถูกใช้พลังงานไปแล้วคุณไม่ให้เขากินเหมือนคุณไปแกล้งเขาร่างทองยังหรอกผมเริ่มใหม่รอบที่ร้านบางทีไปแบบต่างประเทศผมก็หลุดผมยังไม่ได้คัดสักทีเลยมันจะมีช่วงที่คัดใช่ไหมล่ะช่วงที่คัดก็คือแบบคัดแป้งคัดอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้คัดเลยครับแม่
กินก่อนลูกเดี๋ยวติดคอ นี่สินะ แม่ที่แท้ พายุเข้า ที่ไหนอ่ะหันไปดูว่าฝนตกป่ะพายุเข้าที่ไหนครับทุกคน ดูแลตัวเองด้วยนะที่เหนือ อุ้ยสงสารน่ะ เพราะว่า ภาคเหนือ เจอเรื่องฝุ่นใช่ไหมแล้วตอนนี้พายุเข้าใช่ไหมอ๋อเห็นแล้วที่เหมือนคอกวัวปลิวเลยสักอย่างสงสารน่ะดิสานด้วยเหรอ ดูแลตัวเองดีนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะอากาศร้อนเกินใช่ปะแล้วฝนตกเนี่ย ป่วยนะ ถ้ารู้สึกว่าจะป่วยเนี่ยกินยาเลยนะแล้วมึงผมอ่านไม่ทันเพราะอ่านไม่ทัน กินนมพิงอกไก่ของอะไร ผมเลยอยากจะปักตะกร้าเหลือเกิน เผื่อว่าผมจะได้เปอร์เซ็นต์บ้างมันมีอกไก่อ่ะทุกคนก็อร่อยหลายๆร้านนะ แต่ร้านนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า ว่าอะไร แม่ ส่วนใหญ่ร้านน้ำพริกก็จะเป็นแม่เนาะขึ้นต้นแม่ตึงโปรตีนถึงครับไม่ต้องห่วง เกินด้วยบางทีอะช่วงนี้ผมหลุดแล้วผมมีกินส้มตำทุกวันอะตอนเนี้ยโซเดียมผมเกินอะเนี่ยพอผมน้ำมูกไหลทีเดียวเท่านั้นแหละ ยาวเลยพี่ชอบกินอะไร พี่อะชอบกินหมดแหละ อาหารแบบ ไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีส่วนไทยก็จะแยกเป็นแบบ เหนือก็ชอบ เหนือชอบกินแบบน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง ไส้อั่ว แคบหมูอะไรเงี้ย อีสานไม่ต้องพูดถึง ส้มตำบักฮุงนี่มักอีหลีอาหารภาคกลางก็กินได้แล้วอาหารใต้ก็ชอบแต่เผ็ดอะอาหารใต้นี่ให้เผ็ดอันดับ 1ไม่ได้ไม่สบายครับเมื่อกี้อินไปหน่อยน้ำตาไหลคิดถึงแฟนคลับก็เลยน้ำมูกไหลลาบไก่เธอสั่งลาบอกไก่มากินอยากได้ข้าวเหนียวเลยแต่ข้าวเหนียวแอบอ้วนนะทุกคนไม่แอบอะแต่ถ้าคุณเล่นมาเนี่ยกินไปเถอะเอาจริงฟังนะคุณไม่ต้องอยากมีหุ่นแบบ ที่มันแบบว่าสเลนเดอร์หรอกนึกออกปะสเลนเดอร์เจนซีเข้าใจบ้างผอมเหี่ยวอะไรเงี้ยคือถ้าคุณทำได้มันก็ดีนึกออกปะแต่ถ้าสมมติว่าแบบแค่คุณกินอาหารที่มีประโยชน์ คุณออกกำลังกายอ่ะคุณไม่ต้องแบบว่ามันต้องอยากแบบLSในขนาดนั้นหรอกกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเวิร์กไลฟ์บาลานซ์ให้ดีทำไมถึงได้บอกว่าไม่ต้องอยากสเลนเดอร์เพราะอะไรรู้ปะคุณกินไหวเหรออกไก่ทุกวันขนาดเนี้ยนึกออกปะแต่คุณแค่อาจจะแบบจากที่เคยกินแบบจังก์ฟู้ดคุณอาจจะเปลี่ยนมากินอันนี้
แต่กินในปริมาณที่เยอะขึ้น คุณรู้ป่ะมันกินในปริมาณที่เยอะขึ้นได้ สมมติว่าคุณกินจังก์ฟู้ด1 พอร์ชั่น แต่คุณกินอาหารคลีนได้2 พอร์ชั่น คือแคลอรี่มันต่างกันนึกออกปะเราปล่อยให้ตัวเองหิว นอนดึกฮอร์โมนหิวพุ่ง อยากกินเยอะ อย่านอนดึกบอกตัวเองด้วย พอคุณไม่กิน หิวหนักกว่าเดิมใช่ปะทีนี้มันจะยิ่งทวีคูณหิวก็กิน อิ่มก็พอ ไก่ต้มน้ำปลากองสแนปอร่อยมากอยากให้ชิมอยากให้เขาทำขาย ผมเห็นนะว่า คุณอยากมาเป็นโค้ชตีเทนนิสให้ผมผมอยากได้นะเนี่ย ผมอยากได้โค้ชแต่ผมกลัวแบบผมตีไม่เก่งแล้วผมกลัวโดนดุใจเย็นนะถ้าคุณจะมาสอนผมมีใครเป็นโค้ชอยู่บ้างไหมสนามเต็มมาพี่ออกแบบน่าสนใจแฮะข้าวผมใกล้หมดแล้วนะครับไฟฟรียังตีไม่เป็นเลยไฟฟรีก็เรียนอยู่อร่อยครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคุณอย่าตีกันเยอะเพราะอะไรรู้ปะมันเปิดช่องให้แอนตี้แฟนมันทำร้ายผมนะครับบางคนไม่รู้อีกว่าแอคนี้คือแอนตี้แฟนผมนี่แบบผมกำหมัดผมไม่ได้กำหมัดที่แฟนคลับเราไปเชื่อเขานะผมกำหมัดที่แบบหาช่องอยู่แล้วสิกำหมัดเลยนะครับ หาช่องใหญ่เลยนะ เป็นไรเอ่ยอะไรครับ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวน้ำตาลจะเครียดนะแต่ถ้าคิดเสมอว่าแบบคนดังระดับโลกเขาโดนหนักกว่าเราเยอะคนดังระดับโลกเขาโดนหนักกว่าเราเยอะเราเป็นเพียงแค่โอ้โหตัวน้อยๆในจักรวาลนี้คนดังในโลกนี้เขาโดนหนักกว่าเราเยอะมันก็ทำให้แบบมีเพื่อนละอุ้ยแบบเวลาเห็นเขาโดนเนี่ยเราก็สงสารเขาเนี่ยคนทางระดับโลกเขาโดนหนักกว่าเราเยอะทั้งนั้นที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเหมือนกันนึกออกปะแม่ขึ้นม.1แล้วลูกอ้าวแม่ตั้งใจเรียนเด้อไว้โตขึ้นค่อยมาเจอกันนะแม่โอเคปะใครขำอะไรเกลียดวะอ้าวอยากเกลียดผมมีใครนั่งกินข้าวกับผมอยู่เปล่าสวีทเลยนะเด็ดมีค่ะผมกินข้าวกับอะไรจ๊ะเป็นไงได้กินข้าวด้วยกันฟีลอยู่นะไม่เหงาอีกแล้วพวกเราไม่เหงาอีกต่อไปนั่งกินข้าวด้วยกัน
แม่เพิ่งป .4 ป .4 เล่นติ๊กต็อกแล้วเหรอเล่นได้เหรอ กินเสร็จแล้วเหรอรอแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปล้างจานพร้อมกัน มากินข้าวบ่อยๆนะ โอเคโอเคอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ใกล้แล้ว แม่ดูหน่อยกินข้าวหมดปะหมดแม่จ๋าหนูกินเยอะจ้ะแม่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเห็นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ แค่เนี้ยเข้าใจปะคุณคิดดูดิน่ะแฟนคลับน่ารักก็เยอะ แต่ใครอ่ะ ผมแค่มานั่งคุยแค่เนี้ย ผมต้องมานั่งบางทีผมตั้งคำถามเองเวลาผมแบบเมื่อจนผมแบบผมขยับตัวได้ไหมเนี่ย ผมทำอะไรผมก็ผิด จำไว้อีกทีนะ ปกป้องได้รักกันได้ แบบมีเอมพัตตี้พูดจาดีๆ ไม่ทำร้ายใคร เอาตัวเองไปเป็นคนอื่น แค่นั้น ไปคำสุดท้าย อย่าลืมกินข้าวทุกคน มันจะมีใครแบบรีบวิ่งไปเอาข้าวมากินแล้วแบบ อุ๊ย ได้กินข้าวด้วยกันอย่างงี้ปะป้อนหน่อย เอ้ยทำเป็นอ้อน สวีทเกิน พักเที่ยงพอดี อ่ะ ด่วนเลยพี่ รีบแกะปิ่นโตเลย อร่อย ผมปิด หมด แสบอีกจ้ะเหมือนมานั่งดูลูกกินข้าวเลยโอเค จะหาเวลามาไลฟ์นะ นี่ไปซื้อแก้วมา น่ารักมากเลย เก่งมากลูก ทำไมแม่เยอะจังไลฟ์นี้ เย้ แล้วเจอกันนะฮะ กินนมนอน ขอจุ๊บแมว บายบายนะ ผมไปเตรียมเทรนก่อน เจอกันนะรักนะ2 นิ้วกึ่งมานี่เฟซก่อน พูดเพราะดีวะน่ารักดีวะ
เอมพัตตีดีวะ รักกันดีวะ โอเคปะ love you อย่างกึ่งมากลูกนะคะมามีเจอกันนะครับมามีทั้งหลาย บ๊ายบาย